สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับกรณีของน้ำท่วมที่ภาคใต้นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศอย่างนี้ครับถ้าเราจะอธิบายทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมว่าทำไมถึงท่วมเพราะอะไรถึงท่วมวิทยาศาสตร์สามารถที่จะอธิบายได้ทุกอย่างอยู่แล้วอันนี้ทุกคนรู้ดีเอาผู้เชี่ยวชาญมานักวิชาการมาสามารถอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนเลยว่าน้ำท่วมเพราะอะไรแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะถกวันนี้เป็นหลักนะครับหลักของเราที่จะถกกันวันนี้คือว่าถ้ารู้ว่าน้ำมันจะท่วมแบบนี้การบริหารจัดการภัยพิบัติทำไมถึงเกิดขึ้นล่าช้าทำไมถึงไม่มีการสั่งการให้มันรวดเร็วกว่านี้ที่จะลดผลกระทบกับชีวิตของประชาชนให้น้อยที่สุดไม่ได้บอกว่าจะไม่มีเลยนะครับแต่น้อยให้น้อยที่สุดในเมื่อวิทยาศาสตร์มันสามารถอธิบายได้ถูกต้องไหมครับแล้วการบริหารจัดการล่ะครับภัยพิบัติตกลงมันเกิดขึ้นช้าจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยหรือว่าเกิดขึ้นแล้วแต่มันเอาไม่อยู่จริงๆไม่ไหวจริงๆมันเกินความสามารถจริงๆอันนี้เป็นคำถามนะครับซึ่งวันนี้ผมขอแนะนำแขกรับเชิญของผมก่อนท่านแรกนะครับท่านเป็นหัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่และอดีตนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับหรือดร.เอครับสวัสดีครับพี่เอครับสวัสดีครับพี่ทินครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้ะสวัสดีครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเรียนเชิญอาจารย์เอมานะฮะแน่นอนอาจารย์เอพูดถึงเรื่องของน้ำมาตลอดนะครับเอ๊ะแล้วพี่ตู่จตุพรมาในมิติไหน ต้องบอกงี้ก่อนครับเพราะทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับการเมืองผมพูดเสมอนะพี่ตู่ถูกต้องไหมครับดร.เอว่าประชาชนประเทศชาติมันจะอยู่ได้อย่างสบายก็คือรัฐบาลการเมืองต้องนิ่งการเมืองต้องดีถูกต้องครับครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์อีกหนึ่งบทเป็นความท้าทายแล้วกันสำหรับรัฐบาลชุดปัจจุบันในการบริหารสถานการณ์ผมคงไม่ต้องอธิบายมากมันมีเสียงสะท้อนกลับมาจากประชาชนเยอะมากเหลือเกินในโลกออนไลน์ตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์เองก็ดีนะฮะกู้ภัยเองก็ดีใช่ไหมครับอาสาสมัครจิตอาสาดาราศิลปินทุกคนร่วมแรงร่วมใจเข้ามาแล้วสะท้อนออกมาเหมือนกันบอกว่าเฮ้ยตกลงฟังใครอ่ะสถานการณ์แบบนี้แล้วรัฐบาลอยู่ไหนใช่ถูกต้องไหมครับแล้วผมขออนุญาตนะดร.เอนิดนึงนะครับดร.เอโพสต์ข้อความในเพจครับอันนี้เป็นโพสต์ข้อความของดร.เอการบริหารภัยพิบัติล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงใช้คำนี้เลยนี่แรงนะฮะดร.เอคิดงั้นเลยเหรอครับผมขอเริ่มต้นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ทีละอย่างนะคือโพสต์นี้นะครับเกิดจากที่ผมเนี่ยโทรหาญาติผมครับคุณแม่ผมเป็นคนใต้นะครับครับญาติผมก็ยังอยู่ที่หาดใหญ่ออกจากบ้านไม่ได้หลานแท้ๆก็เรียนหมออยู่ที่มอครับวันนี้ทุกคนลำบากหมดแล้วคำพูดที่ผมพูดเนี่ยอยากจะไล่เรียงให้ฟังแล้วทุกท่านเนี่ยร่วมกันตัดสินว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังจำได้นะครับก่อนวันที่19เนี่ยกรมอุตุนะครับบอกว่าจะมีฝนตกนะครับอย่างรุนแรงตั้งแต่ชุมพรนะครับไล่ลงมานครจนถึงสงขลาจนถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ในฟีดทุกคนและสุดท้ายแล้ววันที่19-20น้ำท่วมที่นครศรีธรรมราชนี่คือสัญญาณชัดเลยนะว่าต่อไปเนี่ยหาดใหญ่ท่วมแน่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากนั้นไล่เรียงให้ดูนะ20-21น้ำท่วมหาดใหญ่ขึ้นอย่างรุนแรงทุกคนก็บอกใจเย็นๆยังโอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังธงเขียวกว่าจะมาธงแดงคือหนักแล้วเนี่ยวันที่22จากนั้นไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับสุดท้ายมาบอกให้อพยพเมื่อวานวันที่24 4 โมงเย็นเป็นยังไงอพยพยังไงตามหลักการสากลและก็เขียนนะครับอยู่ในเรื่องของการนะครับกู้ภัยและอพยพของประเทศไทยบอกอย่างน้อย120 ชั่วโมงแต่นี่เป็นยังไงล่ะคืออพยพหลังจากเกิดภัยพิบัติไปแล้วไม่มีใครเขาทำกันในโลกนี่ลองคิดดูว่ามันเป็นความล้มเหลวหรือไม่นะครับและใครจะรับผิดชอบในเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งวันนี้วิกฤตมากเราก็ไม่รู้จะผ่าน24 ชั่วโมงนี้ไปได้อย่างไรเพราะอย่างที่คุณทินก็บอก
วันนี้การจัดการเรายังไม่ชัดโฆษกที่จะเป็นเสียงเดียวคนเดียวเหมือนผู้ว่าดำรงศักดิ์หมูป่าแล้วก็ยังไม่เห็นใครการประสานงานในพื้นที่การอพยพอย่างไรไปไหนยังไม่ชัดแล้ววันนี้ทั้งข้าวทั้งน้ำขาดแคลนหมดและที่สำคัญวันนี้ผมก็โทรหาญาติผมไม่ได้แล้วพี่ตู่คุณทินเพราะว่าแบตหมดแล้วพวกนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นผมลงไปนี่ก็ทัวร์ลงผมคือผมว่าคิดแล้วคิดอีกนะว่าที่จริงแล้วผมไม่ใช่แค่เป็นคนทำงานการเมืองเท่านั้นผมยังเป็นวิศวกรด้วยเป็นทั้งอดีตนายกวิศวกรรมสถานอดีตนายกสภาวิศวกรดังนั้นผมก็มีหน้าที่ที่จะพูดความจริงต่อประเทศไทยแล้วผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อบุคคลคนใดแต่ผมก็ยืนยันว่าสิ่งที่ผมไล่เลียงกันมาเนี่ยมันสะท้อนว่าประมาทต้องใช้คำนี้ประมาทอย่างแรงทั้งรัฐบาลส่วนกลางและก็ท้องถิ่นประมาทอย่างแรงและสุดท้ายนี่คือเหตุการณ์ผลของการประมาทอย่างแรงเดี๋ยวได้ขยายความเพิ่มเติมนะฮะกับดร.เอนะครับแต่คราวนี้ก่อนที่จะไปที่คุณตู่นะครับด้วยความเคารพนะฮะเรื่องของการเตือนคุณธรรมนัสพรหมเผ่าให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเราเตือนแล้วตั้งแต่วันแรกว่าให้ขนย้ายแต่ว่าสถานการณ์จุดผมว่าไปฟังเสียงของท่านเองดีกว่าว่าท่านพูดอย่างไรกับสถานการณ์นี้นะครับฟังครับที่ตกลงมาในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้คือความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนที่เราเตือนตั้งแต่วันแรกว่าให้ขนย้ายแต่ว่าสถานการณ์มันพี่น้องประชาชนก็คงจะคาดการณ์ผิดเหมือนกันที่ยังเป็นห่วงทรัพย์สินตัวเองอยู่ในเวลานี้เนี่ยพี่น้องยังเดือดร้อนติดอยู่ที่บ้านของตัวเองนะครับหลายร้อยครอบครัวนะครับซึ่งณเวลานี้เนี่ยเรามีการประชุมวันนี้ผมสั่งการเป็นคอมมานด์ซิงเกิลคอมมานด์ก็คือต้องฟังผมก่อนแล้วสั่งการไปยังแม่ทัพภาคที่4สั่งการไปยังส่วนของปภส่งการไปยังของสาธารณสุขสั่งการไปยังของกรมชลประทานสั่งการไปยังทุกหน่วยงานทั้งหมดนะครับเรามอบหมายให้ท่านแม่ทัพภาค4คอยบัญชาการทั้งหมดยุทโธปการทั้งหมดเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับแม่ทัพภาค4ซึ่งผมจะเป็นคนคอมมานด์สั่งการเองว่าจะต้องช่วยเหลือยังไงในเวลานี้เราให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มสัญญาณนะครับโทรศัพท์ที่มันมีปัญหาในเวลานี้แก้ไขโดยเร่งด่วนส่วนสาธารณสุขโดยคณะแพทย์ทั้งหมดตอนนี้รวมอยู่ที่ค่ายคอหงส์นะครับซึ่งกำลังจะกลับไปใช้โรงพยาบาลของโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับเป็นศูนย์กลางทั้งหมดในเวลานี้กำลังแก้ไขปัญหาอยู่คุณตู่จตุพรครับคุณผู้ชมครับดร.เอครับอันเนี้ยพอการสัมภาษณ์นี้ออกมาโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมากเลยนะครับคุณตู่มีความเห็นยังไงประเด็นนี้ครับก็คืออันนี้สั่งการแล้วออกมาผมเตือนตั้งแต่วันแรกแล้วเราเตือนตั้งแต่วันแรกแล้วแต่ประชาชนห่วงข้าวของคือความจริงเนี่ยนะครับผมในฐานะตอนน้ำท่วมปี54เนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็อภิปรายถึงเรื่องราวปัญหาต่างๆในพศนั้นเนี่ยพศนี้เนี่ยนะครับคือประชาชนเอาเรื่องคำเตือนก่อนเรื่องสึนามิภายหลังเกิดเหตุการณ์ต่อก็เป็นคำเตือนว่าให้ขึ้นที่สูงแต่ว่าเรื่องการอพยพคนที่อยู่บ้านว่าหนึ่งก็คือว่าให้ไปที่ไหนก่อนให้ไปรวมตัวอย่างไรตรงไหนอย่างไรนะครับมีศูนย์บริหารการจัดการไม่ใช่ว่าส่งข้อความให้อพยพนะเพราะนี่นะครับมาตรการของรัฐเนี่ยมันต้องรองรับทุกเรื่องราวเพราะประชาชนเองก็ไม่รู้จะไปไหนนะกับคำเตือนของโทรศัพท์เนี่ยเห็นไหมทีนี้เนี่ยนะครับพอมันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยแน่นอนที่สุดนั้นการบริหารการจัดการซึ่งต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นปัญหานะครับเพราะว่าหนึ่งกลไกรัฐเนี่ยแน่นอนที่สุดพอไม่มีผู้บัญชาการหน้างานอย่างเป็นระบบที่ต้องบัญชาการตลอดเวลานั่นเนี่ยนะครับมันก็สเปซสปะหมดแล้วก็คนเนี่ยนะครับที่จะเข้าไปช่วยภาคเอกชนเนี่ยความจริงมันก็ต้องผ่านและบริหารการจัดการคนนี้ไปพื้นที่นั้นคนนั้นไปพื้นที่นี้นะครับก็ทุกอย่างเนี่ยนะครับไม่เป็นระบบมาตั้งแต่ต้นนะครับจนกระทั่งวันนี้ประกาศใช้พรก.บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยก็ต้องดูว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยจะจัดระบบกันได้หรือไม่ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็ติดกลไกกันแบบเดิมๆต้องยอมรับความจริงว่านายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีนะครับเวลาเดินทางเนี่ยไปแก้ไขปัญหาไม่ว่าน้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่ลงเครื่องเหมือนคนตาบอดทั้งสิ้นแล้วก็กลไกรัฐก็จัดแบบเดิมๆนะครับอยู่บนรถสูง
คอยแจกของนั่งเรือแจกของผัดข้าวเนี่ยวิธีการเดิมๆทั้งนั้นนะครับแต่ความจริงเนี่ยเรื่องนี้มันใหญ่เกินนะครับที่ต้องลักษณะการบัญชาการนะครับความจริงเนี่ยนะครับครั้งนี้ถือว่าหนักหนาถ้าเป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เช่นสึนามิแผ่นดินไหวนี่ว่ากันนะครับแต่ว่าไอ้นี่เราเคยเห็นมาแล้ว แม้ว่ามันจะหนักกว่าก็ตามแต่ว่ามันก็ต้องนะครับต้องรู้ว่าควรจะรับมืออย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าคนเราไม่ใช่ว่าจะผิดพลาดกันไม่ได้แต่ต้องยอมรับว่ามันผิดพลาดไปแล้วต่อไปจะแก้อย่างไรที่มันเป็นระบบในขณะที่คนมันยังเดือดร้อนอยู่ขณะนี้และบริเวณโดยรอบนี่ก็ยังหนักอยู่นะกรมอุตุก็บอกว่าฝนจะตกวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับแล้วในระหว่างเวลาหลังจากนั้นน้ำทะเลมันก็หนุนอยู่นะครับเป็นสัปดาห์เนี่ยมีการประเมินว่าคาดการณ์ว่านับตั้งแต่วันที่26เนี่ยนะครับบังเอิญว่าเจอน้ำทะเลหนุนด้วยต้องใช้เวลาประมาณ20 วันน้ำจึงไหลลงไปหมดไม่น้อยเลยนะก็คือหมายความว่ากว่าจะเบ็ดเสร็จนะครับประมาณกลางเดือนธันวานะแต่ว่ามันจะเบาบางบ้างนะครับที่บอกว่า2 วัน 3 วันแต่ว่ามันได้ระดับหนึ่งมันต้องคิดเรื่องน้ำทะเลมันหนุนยันอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับความตั้งใจของรายการเราไม่ได้จะพยายามแตกแยกคนของชาตินะฮะแต่เรากำลังจะให้เห็นถึงปัญหาเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะพัฒนาและมองไปข้างหน้าว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงเราส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ตอนนี้ประสบภัยกันอยู่ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่หน้างานจริงๆบางคนก็บอกว่าพวกเรานั่งอยู่ในห้องแอร์ไงก็พูดได้แต่แน่นอนเราก็ต้องพูดในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์เพื่อที่จะชี้ให้ปัญหามันคืออะไรฉายแสงให้มันถูกจุดเพื่อที่ว่าปัญหามันจะได้ถูกสะท้อนออกมาด้วยความจริงถูกต้องและจะได้แก้ปัญหาให้มันตรงจุดถ้าไม่ฉายปัญหาคุณจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่าเพราะคุณยังไม่รู้เลยปัญหาตั้งแต่ต้นตอมันคืออะไรนั่นคือความตั้งใจของเราณตอนนี้นะครับทางช่อง7เองและหน่วยงานอื่นๆเองหลายๆช่องหลายสื่อก็พยายามที่จะหาวิธีทางในการช่วยเหลืออย่างเต็มที่อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆใช่ไหมอาสาสมัครต่างๆเราต่างคนมีหน้าที่ในการทำเดินไปข้างหน้าคราวนี้คุณผู้ชมผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์จริงนะที่มีการบันทึกและมีการแชร์กันในโลกโซเชียลทีมงานพร้อมไหมครับผมขอคลิปแรกก่อนเลยนะครับอันนี้ผู้ใช้ Facebook คุณคังน้ำทิพย์ขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษโพสต์คลิปขณะที่มีชาย3 คนนะกำลังไต่สายไฟฟ้าแรงสูงซึ่งด้านล่างเนี่ยเป็นน้ำแต่แน่นอนไฟได้ถูกตัดไปแล้วเพราะมันไม่มีกระแสไฟเข้าไปแต่เขาก็ต้องเดินออกมาเปิดเลยฮะเดี๋ยวดูนะฮะดูไปพร้อมๆกันนี่ฮะน่ากลัวดูหน้าพี่เลยและมีการระบุข้อความครับเห็นใจพวกเราด้วยอีกหลายชีวิตที่ยังรอความหวังที่จะออกไปน้ำขึ้นชั้น2แล้วอาหารน้ำเริ่มหมดช่วยด้วยค่ะติดต่อหน่วยไหนไม่ได้เลยสูงไม่ต่ำ4 เมตรนะประมาณ4 เมตรใช่ไหมดร.เอถึงสายเนี่ย4 เมตรอันนี้อยู่ที่ถนนพลพิชัยวัดพุทธิการามหน้าวัดปลักกริ่มในเนี่ยฮะคือผู้ประสบภัยก็ต้องเดินไต่สายไฟแบบนี้แน่นอนสายไฟนี่ไม่มีไฟเข้าแล้วนะครับแต่ก็ต้องเสี่ยงชีวิตอย่างนี้แหละครับถ้าตกลงไปในน้ำนี่จะเกิดอะไรขึ้นถูกตัดจากโลกภายนอกเลยนะครับนี่คือภาพที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมนี่ฮะและนอกจากนี้คุณผู้ชมครับเพจ Army Military Force มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงคราบบางอย่างที่มันปนมากับน้ำเปิดต่อเนื่องเลยนะครับทีมงานนี่ฮะนี่ฮะโดยทางเพจมีการระบุข้อความว่ามีรายงานล่าสุดว่าเกิดเหตุน้ำมันเครื่องรั่วไหลจำนวนมากในซอยพิพัฒน์สงเคราะห์1ข้างโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยอันนี้เขาบอกว่าทำให้เกิดความห่วงใยในวงกว้างเกี่ยวกับแหล่งที่มาของการรั่วไหลและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อระบบระบายน้ำและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อย่างไรก็ตามนะครับใต้คลิปวิดีโอมีผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียบางคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอาจจะมาจากน้ำมันเครื่องที่ไหลออกมาจากบ่อกักเก็บน้ำมันของบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งนี่เป็นภาพบางส่วนเท่านั้นนะฮะซึ่งมันมีเยอะมากผมขออีกภาพหนึ่งครับ
เป็นค่ำคืนแห่งความหดหู่ต้องใช้คำนี้นะครับน้ำท่วมหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคนติดอยู่ในอาคารบ้านเรือนจำนวนมากอดข้าวอดน้ำส่งเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือฟังไปพร้อมๆกันนะครับเขาบอกว่าตอนนี้น้ำที่ขึ้นชั้น2แล้วน้ำเชี่ยวออกไปไม่ได้มันติดอุ้ยอยู่ด้านบนมันได้ยินเสียงหมดเลยอะผมคงไม่ต้องบรรยายภาพนะครับคุณผู้ชมให้ภาพเล่าเรื่องครับและอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันสามารถที่จะอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้นั่นคือประเด็นรองเพราะมันสามารถอธิบายได้อยู่แล้วทางวิทยาศาสตร์แต่ประเด็นหลักก็คือว่าแล้วบริหารจัดการในการดูแลภัยพิบัติแบบนี้ทำไมมันถึงเกิดขึ้นในลักษณะที่ออกมาเป็นแบบนี้แล้วกลายเป็นว่ามีคนตั้งคำถามเยอะเหลือเกินว่าอันนี้คือไม่มีประสิทธิภาพใช่หรือไม่อธิบายทางวิทยาศาสตร์คุณผู้ชมมีภาพหนึ่งนะที่ดร.เอเอามาให้เราเป็นภาพจากจิสดายังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนยังครับเดี๋ยวจะเปิดในรายการนี้ผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆแล้วเดี๋ยวดร.เอจะมาอธิบายภาพนี้นะฮะจากจิสดานะครับพักสักครู่ครับถกไม่เถียงครับขณะนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology
ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Green Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Triวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับคุณตู่จตุพรนะครับแล้วก็ดร.เอนะครับเอาอย่างนี้ดร.เอครับดร.เอเอาภาพนี้มาให้กับทีมงานของผม ดีมาก เพื่อที่จะมาอธิบายนะครับยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับพี่ตู่ครับเดี๋ยวดูกันพร้อมๆกันนะเป็นภาพจากจิสดา ใช่ครับ อันี้ดร.เอจะอธิบายทางวิทยาศาสตร์ให้เราได้เห็นภาพกัน ครับ ว่าตกลงมันยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวทีมงานช่วยซูม เห็นนะครับ โอเคมา เรามี เชิญอ ดา ธิ ว บายเลย เที ค ย รับ มล่าสุดที่เรียกว่าทีออส2ทีออส2เนี่ยเป็นดาวเทียมโคจรต่ำแล้วสามารถเห็นภาพได้ขนาด 50 เซนถึง 1 เมตร ถ่ายภาพละเอียดตรงนี้มาในพื้นที่ที่น้ำท่วม เห็นอะไรก่อนนะครับ แถวนี้เป็นภูเขาหมดนะครับ ทางหาดใหญ่สงขลาเนี่ยน้ำจะไหลจากใต้ขึ้นเหนือเหนือนี่ก็คือทะเลสาบสงขลานะครับต้องไปให้ได้ สังเกตไหมน้ำมันขาดตอน หลายๆ คนเคยเห็นภาพจิสดาของอยุธยา ครับเดี๋ยวซูมออกเลยครับ นะครับ ซูมออกเป็นภาพกว้างนิดนึงโทษทีทีมงาน นะครับ ปื๊ดอาจจะได้เห็นภาพ นี่นะครับ โอเค อีกนิดหนึ่งได้ไหมครับเข้ามา โอ อีก เค นิดหนึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยว ะ ก ค ล้ บ องนี้เดี๋ยวกล้องนี้จับเองไม่เป็นไรจ้ะ นะครับถ้าเกิดเห็นมวลน้ำที่อยุธยาเนี่ยมันจะเรียกว่าสีฟ้าไปหมด ที่มีการเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียแต่ตรงนี้นี่คือหัดใหญ่ ครับ นะครับ นี่คือทะเลสาบสงขลาน้ำไม่ไปเลย เห็นไหม น้ำไม่ไหลไปทางทะเลสาบเลย มันขาด น้อย ตอ มาน กเห็นอะไรตรงนี้ไหมเห็นถนนนี่ไหม ฮะ ลพบุรีราเมศ เส้นเนี้ยฮะ เห็นไหมใช่ เห็นไหมครับ เพราะงั้นแล้วตรงเนี้ยการจัดการผังเมืองของหาดใหญ่เนี่ย ฮะ มีปัญหาจริง ๆ แล้วมันมีการน้ำท่วมตั้งแต่ปี 31 43 53 ในปี 53 เนี่ยนะครับ หลายคนก็พูดเลยว่าจะต้องมีการปฏิรูปผังเมือง ครับ เพราะหาดใหญ่นั้นเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ ครับ ฝนตกน้ำท่วมแน่นอนและอันตรายขึ้นทุกปี ฮะ นั่นคือเสียงสะท้อนของผู้เชี่ยวชาญทุกคนในประเทศไทยในปี พูดตรงกัน 52 แต่จากปี 53 ถึงปัจจุบันกลายเป็นว่าขยายเมืองนะครับสร้างเมืองสร้างถนนจากสถานการณ์นะครับทำให้แย่ลงไปอีก ดังนั้นภาพถ่ายดาวเทียมไม่ได้โกหกใคร นี่วิทยาศาสตร์ จะเห็ นี่ นว่า วิทยาศาสตร์ ใช่ครับ อธิบายได้ ดังนั้นอันตรงนี้ก็คือความประมาทที่เกิดขึ้นมานับ 10 ปีนะครับ และถ้าเกิดยังปล่อยอย่างนี้ในอนาคตทุกคนนักวิทยาศาสตร์ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ฮะ ภัยพิบัติจะมากขึ้นและถี่ขึ้น เพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่แก้ตรงนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับท่านี้ตรงนี้มันเป็นเมืองไปหมดแล้วจะทำนะครับคลองมันยากมากเพราะยังไงก็ลงมาตรงเนี้ยวันนี้หาดใหญ่เป็นแอ่งกระทะโดยสมบูรณ์แบบ นี่ แล้ว คือหาดใหญ่ ใช่ ดังนั้นแล้ววันนี้ต้องพิจารณาทำอุโมงค์ระบายน้ำลอดใต้แล้วไม่ฉะนั้นแล้วก็ต้องไปทะเลาะกับชาวบ้าน ในการที่จะเวียนคืนที่ดินทำคลองระบายน้ำซึ่งยากมาก ๆ ซึ่งแนวทางการทำแก้มลิง
นะครับคลองระบายน้ำพูดมานานก่อนที่เมืองจะเป็นขนาดนี้ และปล่อยมาถึงวินาทีนี้ อนาคตไม่ทำอะไร ก็จะหนักยิ่งกว่าเดิมนะครับในต่างประเทศเนี่ยเขาจะทำ โอเค อุโมงค์ระบายน้ำผ่าน เพื่อที่จะให้ระบายน้ำ ใช่ครับ ไปที่ ใช่ ทะเล เพราะตร สาง บ นี้ สงข ก็ ลา เห็นชัดเร็วเห็นไหมมันขาดตอน นี่ก็คือภาพปัจจุบันที่เกิดขึ้น อันนี้ชัดเจนวิทยาศาสตร์อธิบายแบบนี้ ใช่ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพแบบนี้ คุณตู่ครับ ครับ มีบางคนก็อาจจะตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้เราควรจะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวในการแก้ไขปัญหา แต่เอ๊ะทำไมเรามาพูดถึงเรื่องของการเมืองเหมือนเป็นการใช้การเมืองมาโจมตีในสถานการณ์น้ำท่วมพี่ตู่คิดไงฮะประเด็นนี้ มันไม่ใช่เรื่องการโจมตี แต่เป็นการร่วมกันคิดหาทางออกด้วยกัน เพราะว่าถ้ามันแก้ไขปัญหาได้เนี่ยมันก็เพียงแค่เสียงปรบมือทุกคนก็โมทนาสาธุแต่พอมันเป็นปัญหาเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดต่างฝ่ายต่างก็มีความห่วงใย ครับ และคนที่มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยพูดง่ายๆว่าน้ำมันท่วมตัวเองก็ต้องน้ำไม่เต็มแก้วเหมือนกันที่จะต้องรับฟังความอย่างครบถ้วน ครับ คือถ้ามันสามารถใช้วิธีการจัดการมาตั้งแต่ต้นตามที่อธิบายมาเนี่ยเรื่องราวมันก็ไม่เกิดถึงจนกระทั่งบัดนี้ หลายเรื่องที่ดร.เออธิบายความนะครับเช่นว่าเมื่อปี 53 นี่ปี 68 ใน 15 ปี ครับ คือใน10 กว่าปีอาจจะได้ใช้สักครั้งนะครับแต่ว่ามันเป็นภัยพิบัติใหญ่ ผมว่าสัญญาณเตือนเรื่องธรรมชาติมันมีมากตามลำดับนะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มันเคยมีมา แต่ว่ามันทิ้งช่วงความหนักจนกระทั่งเนี่ยนะครับกลไกรัฐก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นอะไรอีก ผมว่าเวลานี้เนี่ยครับเราต้องคิดวางแผนการจัดการเรื่องภัยพิบัติอย่างเป็นระบบถัดจากนี้ไป จะเป็นวัวหายแล้วล้อมคอกก็ตามแต่มันเป็นสัญญาณแรงแล้วเลยว่าเนี่ยครับถ้าไม่มีการออกแบบวางแผนกันเนี่ยเราต้องเจอเรื่องเหล่านี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับที่ออกมาบอกว่าแทนที่ว่ารวมใจเป็นหนึ่งเดียว ปัญหาว่าไอ้เรื่องการรวมใจมันต้องรวมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอะไรที่มันเป็นช่องว่าง ก็ควรที่จะเปิดกว้างสำหรับการรับฟัง และผมก็เห็นว่ารัฐเองเขาก็พยายามจะนำเสนอ เช่นนะครับสื่อของรัฐจะมีคนแถลงกันอย่างเฉพาะคนละตามที่ว่านี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่ามันมีปัญหามาจริง และภายหลังจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นผลที่นะเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มประกาศ แต่ดูว่าหลังจากนี้จะแก้ไขปัญหาได้จริงหรือไม่นะครับแต่ว่าที่เราต้องรู้อย่างหนึ่งว่ามันไม่ง่ายกับการระบายมวลน้ำออกไปในระยะเวลานะครับแบบผู้กองธรรมนัสอาจจะบอก3 วันนายกรัฐมนตรีบอกว่า3 วันนะครับมันยังยากอยู่นะครับเพราะว่าต้องคิดเผื่ออย่างที่ผมบอกว่าน้ำทะเลมันก็หนุนนะครับทุกเรื่องราวก็ฟังกันต่างคนต่างช่วยกันฟังต่างคนก็ช่วยกันนำเสนอ และก็กลไกรัฐก็เลิกคิดกันแบบเดิมๆนะครับคือประเภทจัดฉากจัดอะไรพอกันสักทีนะครับมันไม่ใช่วาระการเมืองที่จะต้องมาหาเสียงอะไรเต็มเป็นวาระเรื่องชาติบ้านเมืองที่ต้องร่วมคิดในการหาทางออกร่วมกันมันไม่ใช่ว่าติตำหนิเนี่ยนะครับถึงขนาดว่าวิพากษ์วิจารณ์สาดเสียเทเสียนะครับแต่ว่าการติเพื่อก่อนะครับเป็นทางออกที่ดีสำหรับพี่น้องประชาชนมันเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายควรที่จะรับฟังซึ่งกันและกัน ดร.เอครับคิดว่าอีกกี่วันจะสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะอย่างน้อยดีกว่านี้ฮะ พี่ตู่พูดถูกนะครับ คือ เพราะว่าคือน้ำเนี่ยมันต้องไหลลงทะเลนะครับทะเลเชื่อมต่อกับทะเลสาบสงขลาเนี่ยนะครับแล้วก็รอบๆในฝั่งอ่าวไทยเนี่ยอาทิตย์หน้าน้ำทะเลหนุนสูง ครับ มันเป็นคาบของโลกกับดวงจันทร์ที่มันอยู่ใกล้กัน ดังนั้นเนี่ยไม่มีทาง3 วันนะครับถ้าเกิดและอย่างไม่มีเครื่องสูบน้ำขนาดไหนมากแค่ไหน ที่จะดันน้ำออกจากหาดใหญ่ ข้ามถนนนะครับลพบุรีราเมศแล้วก็เดินทางไปถึงทะเลสาบสงขลาได้ภายในสัปดาห์เดียวแน่นอน ดังนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากลางธันวาอาจจะมีโอกาส กลางธันวาเลยเหรอฮะ อาจจะมีโอกาส โอ้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ต้อง ลำบากมาก ลำบากถึงกลางธันวาเลย แต่ที่บอกนะครับว่ามันไม่ควรมาถึงจุดนี้ ตั้งแต่ตอนแรก ครับเพราะว่าปริมาณน้ำมันเยอะ แล้วเราก็รู้ล่วงหน้าว่าเยอะขนาดนี้ และมันไม่สามารถระบายได้ด้วยจากอะไรขวางไปเยอะไปหมด โอเค และน้ำทะเลที่มันหนุนสูง อ่า ซึ่งกว่าจะรอคาบมันลงมันใช้เวลา ครับ นะครับเพราะงั้นจากนี้เราต้องว่ากันทีละ24 ชั่วโมง วันนี้ต้องคิดกันว่าจะช่วยคนออกมาอย่างไร นั่นคือสำคัญที่สุด สำคัญที่สุดและคนที่อยู่จะทำยังไงเขาอยู่รอด
ครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญณวินาทีนี้ คุณผู้ชมครับคุณสิริโชคโสภานะมีการส่งภาพอัปเดตสถานการณ์ให้กับทีมงานคือซึ่งตอนนี้คุณสิริโชคก็กลายเป็นผู้ประสบภัยเช่นเดียวกันนะครับคุณสิริโชคในสายกับเราสวัสดีครับพี่สิริโชคครับครับสวัสดีครับครับเดี๋ยวผมพอดีมีคลิปที่พี่สิริโชคส่งมานะฮะเดี๋ยวเราเปิดคลิปนิดนึงได้ไหมครับให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วเดี๋ยวจะมาให้คุณสิริโชคอธิบายเล่าเรียงนิดนึงนะนี่คือคลิปเป็นคลิปงานศพคุณผู้ชมครับแต่มันมีช่วงจังหวะหนึ่งนี่ครับเข็นโลงศพลอยน้ำไปเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆเดี๋ยวคุณสิริโชคครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันแล้วมาอัปเดตสถานการณ์ที่คุณสิริโชคเจออยู่ณตอนนี้นะครับสักครู่เดียวครับถกไม่เถียงครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัดมุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่าย
กลับมากันต่อครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับดร.เอแล้วก็คุณตู่จตุพรนะครับและคุณสิริโชคโสภาอยู่ในสายกับเรานะครับคุณสิริโชคครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับครับสวัสดีครับ ครับ ท่าน ครับ ผู้บริการทั้ง2 คน 3 คนครับ ครับผมคุณสิริโชคครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงฮะที่คุณอยู่ตอนนี้ครับคุณสิริโชค ตอนนี้อำเภอนาทวีก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำก็ได้ผ่านไป แต่ก็อาจจะมีบางจุดที่ยังท่วมอยู่ แต่โดยภาพรวมก็ปกติเพียงแต่ว่าคนที่อยู่อำเภอนาทวีนี่ก็คงจะไปไหนไม่ได้ครับเพราะถนนมันถูกตัดขาดออกจากการไปหัดใหญ่อำเภอเมืองหมดนะครับ แล้วน้ำท่วมถึงขนาดไหนครับ ก็ช่วงเมื่อคืนนะครับ น้ำท่วมถึงขนาดประมาณ3-4 เมตรนะครับ โอ้โห เป็นครั้งที่หนักที่สุดที่เราเคยเจอนะครับ ฮะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราเช็คอยู่ตลอดว่าน้ำที่มาจากปลาโหยน้ำที่มาจากเขาน้ำค้างนะครับ น้ำที่มาจากแม่น้ำเทพาเนี่ยเราเช็คอยู่ว่ามันกำลังมาแล้วก็มีการเตือนกัน แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีมวลน้ำมากถึงขนาดนี้ครับ ครับ ก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ย ผมว่ารัฐหน่วยงานราชการท้องถิ่นเนี่ยไม่สามารถรับมือได้ครับ ครับ อย่าง คุณ ยกตัวอย่างเนี่ย ตอน อืม ผมตื่นมาตอนเช้าเนี่ย ครับ ก็ผมก็เดินออกมาที่สำนักงานผมนะผมบ้านผมมีสำนักงานนะครับ ก็เราก็สังเกตเห็นว่าน้ำมันท่วมรอบๆหมดเลย ซึ่งผิดปกติเพราะสำนักงานผมเนี่ยผ่านวิกฤตน้ำท่วมมา3 หนแล้วนะครับแต่ก็ไม่เคยท่วมเลย แต่รอบเนี้ยท่วมรอบหมดผมก็เลยเดินออกไปนะครับ เพื่อที่จะไปที่ศูนย์พักพิงฉุกเฉิน ครับ ซึ่งเดิมเทศบาลนาทวีเนี่ยเขากำหนดว่าที่วัดนาทวีใช่ไหมครับ ครับ ผมก็เดินออกไปน้ำก็ท่วมประมาณเอวได้ครับก็เดินออกไป โอ้ ก็ไปที่วัดนาทวีปรากฏว่าวัดเนี่ยจมน้ำไปแล้วครับ โอ้ ไอ้เดิมที่จะตั้งเป็นศูนย์ ฮะ พักพิงของผู้ที่ประสบอุทกภัยเนี่ยก็ ฮะ หายไปแล้วครับในน้ำ ครับ ก็บังเอิญเนี่ย ที่หน่วยกู้ภัยพวกที่เขาจะมาผัดกับข้าวเขายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมันมีปัญหาว่ามีศพอยู่ข้างในอะครับ ที่ตอนนี้ถ้าปล่อยให้น้ำขึ้นเนี่ย มันจะต้องแย่แน่นอนต้องเข้าไปจัดการเผาก่อน ครับ ก็เลยจะขอแรงกันว่าต้องใช้คนประมาณสัก7-8 คนเนี่ยให้ไปช่วยกัน ก็ไม่มีใครครับผมก็เลยอาสาไปด้วยก็เลยลุยน้ำเข้าไปข้างใน ก็เป็นภาพที่เราเห็นขึ้นจอณตอนนี้นะครับ ใช่ครับ คุณผู้ชม อย่างนี้ ครั ฮะ บ คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตคุณสิริโชคนิดเดียวนะฮะแล้วคุณผู้ชมด้วยนะครับ คือช่วงนี้นะฮะหลายคนคงน่าจะทำงานนะฮะกันเช้าจรดค่ำนะครับ ประชุมต่อเนื่องแบบบางวันแทบไม่ได้พักเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตกลับมาที่หน้าผมนิดนึงได้ไหมครับแต่ก็ยังอยากจะใส่ใจตัวเองในทุกๆวันนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้การใส่ใจตัวเองนะฮะง่ายขึ้นกว่าเดิมมาฝากนะฮะคุณผู้ชมครับนี่เลยครับวันเดย์วิตามินนี่ฮะเครื่องดื่มวิตามินรวม13 ชนิดฮะรวมวิตามินที่เราต้องการในขวดเดียวนะครับดื่มง่ายไม่ยุ่งยากและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของวัยทำงานมีให้เลือก2 กลิ่นด้วยกันนะครับกลิ่นพิงค์เลมอนเนดกับเกรปฟรุตนะครับทั้งหมดนี้นะฮะดื่มได้ใน1 ขวดเท่านั้นเลยครับขวดเดียวเลยนะครับที่สำคัญราคาเพียงขวดละ25 บาทหาซื้อได้ง่ายๆครับที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับใครที่อยากจะเริ่มใส่ใจตัวเองแบบง่ายๆลองเลยครับวันเดย์วิตามินเครื่องดื่มวิตามินรวมขวดเดียวดื่มได้ทุกวันแล้วผมขออนุญาตคุณผู้ชมต่อเลยนะครับไปต่อกันที่ออนไลน์ของเราตอนนี้ครับไปที่ YouTube นะเทโรดิจิทัลนะครับ Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News นะครับคุณสิริโชคยังอยู่กับเราคุณตูยังอยู่กับเราดร.เองอยู่กับเราเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวจะเจาะถึงปัญหาเลยว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่แล้วเราจะแก้ยังไงเพราะว่าดร.เอพูดชัดเจนว่าจริงๆการอพยพคุณตู่ก็พูด ครับ มาแล้วนะฮะว่าการอพยพจริงๆมันควรจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วไม่ใช่พอเกิดเหตุแบบนี้ค่อยมาอพยพเจอกันในออนไลน์นะครับสำหรับทีวีขอบคุณทั้ง2 ท่านก่อนนะครับขอบคุณคุณสิริโชคไปต่อกันในออนไลน์นะครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ
กลับกันต่อครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับคุณตู่จตุพรนะครับแล้วก็ดร.เอสุชัชวีนะฮะคุณผู้ชมและคุณสิริโชคโสภาอยู่ในสายกับเรานะครับอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับเราถามคุณนะคุณคิดว่ารัฐบาลรับมือน้ำท่วมหาดใหญ่ได้ดีเพียงพอหรือยังนะครับดีเพียงพอแล้วนะโหวตเข้ามายังไม่ดีพอหรือว่าทำได้บางส่วนแต่ต้องปรับปรุงหรือไม่แน่ใจก็โหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชมอยากจะฟังเสียงสะท้อนจากคุณผู้ชมที่ติดตามสถานการณ์นะครับอย่างที่บอกไปเรานั่งอยู่ที่กรุงเทพมหานครแบบนี้เราทำได้ก็คือพยายามที่จะหาทุกวิถีทางในการที่จะสื่อสารแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในการช่วยเหลือนะครับอีกทางหนึ่งนะในฐานะสื่อนะครับที่ต้องส่งกำลังใจไปให้ในเวลาเดียวกันเราก็จะต้องวิเคราะห์นะฮะว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คือทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมครับสายด่วนอุทกภัยสงขลาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่4ส่วนหน้าค่ายเสนานรงค์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยนะที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้ค้างเอาไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่หรือที่สามารถที่จะผมเข้าใจว่าแบตเตอรี่ก็คงจะหมดกันไปแล้วเพราะไฟไม่เข้าถูกต้องไหมครับสัญญาณโทรศัพท์ก็น่าจะยากลำบากในการติดต่อสื่อสารคราวนี้สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือพยายามจะส่งเสียงไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆในการดูแลสถานการณ์แบบนี้จริงๆครับก็คือคงหนีไม่พ้นรัฐบาลกับนะฮะราชการปกครองส่งท้องถิ่นที่จะต้องดูแลสถานการณ์ตรงนี้แน่นอนคุณผู้ชมที่ผมบอกไปวิทยาศาสตร์มันสามารถที่จะอธิบายได้แหละดร.เออธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงมันอธิบายได้หมดแหละวิทยาศาสตร์อธิบายได้แต่คำถามที่เรามีก็คือว่าแล้วถ้าวิทยาศาสตร์อธิบายได้ทำไมไม่มีการเตรียมการก่อนที่มันจะหนักหนาสาหัสขนาดนี้สำหรับประชาชนถูกต้องไหมฮะครับพี่สิริโชคอยู่ในสายกับเราก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยมันมีคลิปที่พี่สิริโชคส่งมาเอาเปิดเลยได้ไหมฮะเป็นคลิปที่ตกลงไงฮะต้องจัดงานศพกลางน้ำเลยเหรอฮะหรือว่ายังไงครับอธิบายหน่อยได้ไหมฮะพอเข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าจะไปแค่ช่วยกันยกลงศพเพื่อจะเอาขึ้นเมนทีเนี้ยทางพระก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้มันต้องทำพิธีก่อนใช่ไหมครับเราก็แบบมองหน้ากันทุกคนว่าน้ำขึ้นอยู่เรื่อยๆพระบอกไม่ได้นะครับก็เลยบอกว่าขอให้เร็วหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นอยู่ก็เลยมีการทำการสวดอภิธรรมนะครับมีผลจุดธูปมีจุดเทียนแล้วก็มีวางดอกไม้จันทร์อะไรตามพิธีเลยเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วก็เอาศพเนี่ยก็เข็นตามน้ำนะครับขึ้นไปบนเมรุแล้วก็เผาเลยครับคือโอ้โหนี่ภาพที่เห็นไหมคือนั่งเก้าอี้สวดกันในวัดอย่างนี้เลยในศาลาในศาลาครับใช่ครับโอ้โหก็มีหน่วยกู้ภัยมีผมแล้วก็มีลูกของคนตายครับก็ช่วยกันนะครับก็ถือว่าอย่างน้อยก็ต้องทำให้สมบูรณ์แบบตามที่ท่านที่ฝากบอกครับครับทีนี้ผมเนี่ยที่อยู่หน้างานอยากจะบอกความเป็นจริงให้นะครับว่าครับวันนี้รัฐบาลล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงนะครับในการดูแลบูรณาการแก้ไขปัญหาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับยังไงครับคืออย่างที่หนึ่งก็คือว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ทุกเบอร์ครับโทรไปไม่มีใครรับสายนะครับแม้กระทั่งไอ้ที่บอกว่าให้ไปเว็บไซต์จิตอาสาอะไรเนี่ยก็เข้าไม่ได้นะครับผมเนี่ยขนาดอยู่อำเภอนาทวีเนี่ยมีคนมาขอร้องให้ผมช่วยเยอะมากนะครับในเรื่องหัดใหญ่ซึ่งเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าพอติดต่อไปแล้วมันก็ไม่มีใครรับสายไม่มีใครประสานต่อนะครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ผมอยากจะพี่เดี๋ยวติดต่อกลับไปใหม่นะครับคุณสิริโชคโสภานะครับก็ถือว่าเป็นผู้พื้นที่สัญญาณไม่ค่อยดีไฟฟ้าไม่มีระบบสัญญาณมันก็ขัดข้องอ่ะเพราะมันต้องใช้ไฟฟ้าทั้งนั้นคราวนี้ไม่ใช่แค่ตรงหาดใหญ่ตรงนี้แล้วนะครับมันจะมีพื้นที่รอบข้างคุณตู่จตุพรเมื่อกี้ที่ติดตามข่าวที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนี่ก็เริ่มคิดเรื่องอพยพแล้วหนักแล้วคือมันเรียงตามกันไปหมดนะครับสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วเนี่ยควรจะมีผบ.เหตุการณ์ไม่ใช่จังหวัดสงขลาอีกต่อไปนะครับไม่ว่าสตูลยะลานราปัตตานีซีกนครศรีธรรมราชสุราษฎร์แม้กระทั่งเบาบางแต่ว่าต้องแบ่งคนรับผิดชอบนะครับที่นอกเหนือจากกลไกข้าราชการที่ไม่มีอำนาจที่จะตัดสินใจแบบผู้ว่าไอ้หมูป่าเชียงรายไอ้อันนั้นน่ะได้แต่ว่ากรณีนี้ทุกอย่างเนี่ยครับมันชะงักกันไปหมดทีนี้เนี่ยนะครับผมเองก็วาดหวังว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย
นะครับคือต้องบัญชาการแล้วนะครับที่ตัดสินใจว่าไม่บัญชาการอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าต้องบัญชาการนะครับก็คือหมายความว่าไอ้ที่หน้างานเนี่ยใครจะลงไปเจออะไรก็แล้วแต่นั้นเพราะว่าถ้าลงไปเผชิญเหตุทุกเรื่องมันขาดคนที่สั่งการนะครับมันต้องสั่งให้ครบและรวมกระทั่งนะครับอย่างที่ผมบอกว่าภาคเอกชนที่เป็นจิตอาสาที่ลงไปต้องบริหารการจัดการเขาแบ่งพื้นที่ให้กับเขานะครับและที่สำคัญก็คือว่ามันต้องกระจายนะครับไปยังพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับหาดใหญ่หนักที่สุดแต่พื้นที่อื่นๆก็หนักหนาสาหัสสากันเช่นเดียวกันมันใหญ่เกินนะครับสถานการณ์ปกติกันไปแล้วอย่างนี้คุณผู้ชมครับแป๊บนึงคุณสิริโชคกลับเข้ามาในสายนะครับคุณสิริโชคครับอีกครั้งหนึ่งครับคืออย่างเรื่องการสื่อสารนะครับพอการไฟฟ้าเขาตัดไปปั๊บเนี่ยก็มันก็ใช้การสื่อสารอะไรไม่ได้เลยนะครับโทรศัพท์อะไรก็ใช้ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วพอเขาจ่ายไฟกลับเข้ามาเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้ครับโทรศัพท์มือถือเนี่ยด้วยเสียงเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้อินเทอร์เน็ตก็ยังใช้ไม่ได้อันนี้ผมต้องใช้ Wi-Fi ที่บ้านแล้วทำเป็น Wi-Fi calling นะครับดิฉะนั้นก็ไม่สามารถติดต่อโทรศัพท์ได้อันนี้ผ่านมาประมาณเกือบ10 ชั่วโมงนะครับโทรศัพท์ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ก็ต้องใช้ Wi-Fi calling นะครับแล้วจริงๆเนี่ยไอ้ตัวเน็ตบ้านเนี่ยครับมันสามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าไม่มีใครบอกผมก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าผมเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปต่อกับตัวแปลงให้เป็นไฟบ้านนะครับแล้วก็เสียบกับเราเตอร์เนี่ยก็สามารถทำให้ Wi-Fi ใช้งานซึ่งปัจจุบันผมใช้ Wi-Fi ของที่บ้านอยู่นะครับก็เลยอยากเรียนว่าไอ้ของแบบนี้มันเป็นปัญหาเพราะว่ารัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยเป็นผู้ประสบภัยแล้วรู้เลยว่ามันสาหัสจริงๆนะครับเพราะว่าไม่รู้จะติดต่อใครไม่รู้จะประสานใครนะครับแล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครรับสายอะไรเลยโทรศัพท์อะไรก็ไม่ได้แล้วอย่าลืมนะครับว่าอย่างอำเภอนาทวีนี่เป็นอำเภอที่เล็กๆนะครับเวลาที่คนจะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยครับมันต้องมีคนนำเข้าไปครับถ้าไม่นำเข้าไปนี่มันไปยากมากขนาดเวลาปกติที่ไม่มีน้ำท่วมเนี่ยเราต้องใช้ GPS เนี่ยบางทีก็ยังหลงเลยใช่ไหมครับอันนี้น้ำท่วมนะครับมืดก็มืดแล้วก็บอกว่าบ้านเลขที่เนี้ยพิกัด GPS เนี่ยมันพอมันแบบสัญญาณมันแบบหลุดหายเนี่ยมันยากที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนตามเป้าหมายที่เราเข้าไปจริงๆผมนึกบอกว่ามันจะต้องมีการบูรณาการที่ดีจริงๆนะครับจะต้องมีกองบัญชาการต้องมี call center ที่นั่งกันเป็น100 คนนะครับคอยรับโทรศัพท์แล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ผู้ปฏิบัติการแล้วก็สั่งการไปว่าคนนี้จะไปสายไหนเอาผู้ใหญ่บ้านนำไปตรงนี้ให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนำไปคือมันต้องทำแบบนี้ครับไม่ใช่ปล่อยให้จิตอาสาเขาแบบสเปซสปาไปโดยที่เขาก็ไปไม่ถูกว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนต้องคิดสภาพดูครับนี่คือสภาพที่เกิดขึ้นแล้วนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องมาอยู่ที่ศูนย์บัญชาการไม่ใช่ไปขึ้นรถแล้วไปแจกข้าวสารอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แล้วครับมันหยุดเวลาสร้างภาพครับมันเป็นเวลาที่ต้องช่วยเหลือช่วยชีวิตของคนใช่ไหมครับผมไม่อยากเห็นนายกผัดกับข้าวครับมันเป็นหน้าที่ของแม่ครัวนายกต้องมาอยู่ที่ศูนย์บัญชาการแล้วแสดงความมั่นใจแล้วผมอยากเรียนอีกอย่างหนึ่งว่าครับเวลามันมีเหตุเนี่ยเขาเตือนมานะครับเตือนในโทรศัพท์มือถือมาครับแต่เตือนมาได้ทำยังไงครับเดี๋ยวคุณสิริโชคได้คำเตือนจากโทรศัพท์มือถือไหมฮะได้ครับได้ทุกครั้งแต่ไม่รู้จะทำอะไรได้แล้วเขาบอกว่าไงฮะเขาบอกว่าให้ขึ้นที่สูงนะครับให้อพยพออกมาจากบริเวณนั้นแล้วอพยพยังไงครับน้ำมันขึ้นแล้วไปไม่ได้นะอันนี้คือมันกลายเป็นอะไรที่มันไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าบอกในสิ่งที่ทำไม่ได้อันนี้คือประสบการณ์ตรงจากผู้ประสบภัยเองโดยตรงเลยนะฮะใช่เลยถึงแม้พื้นที่ที่คุณสิริโชคอยู่เนี่ยจะห่างไกลจากหาดใหญ่ประมาณ60 กว่ากิโลเลยใช่ไหมฮะครับใช่ครับแต่ก็หนักไม่เบาเหมือนกันก็หนักไม่เบาเพียงแต่ว่าเราโชคดีจนที่ว่ามันไปเร็วครับมันไม่เหมือนหาดใหญ่ซึ่งหาดใหญ่การวางแผนผังเมืองเนี่ยผมว่ามันมีอะไรที่ไปกั้นทางน้ำเยอะมากนะครับมันก็เลยทำให้น้ำมันไหลไปยากครับแต่แล้วเราก็เข้าใจปัญหานะครับเพียงแต่ว่าเมื่อมันเกิดปัญหาแล้วหน่วยงานมันต้องพร้อมนะครับผมเข้าใจว่าเรือที่เอามาเตรียมพร้อมมันไม่มีใครนำไปมันจะไปยังไงครับเอาอย่างนี้คุณสิริโชคตอนนี้ในฐานะประชาชนแล้วกันเนาะเพราะว่าก็คืนละมือจากทางการเมืองแล้วนะคุณตู่ดร.เอเอาตรงๆในฐานะประชาชนตอนนี้รู้ไหมฮะว่าต้องประสานใครอะไรยังไงเพื่อความช่วยเหลือฮะไม่รู้เลยครับคือเบอร์โทรศัพท์ที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยผมโทรไปหมดแล้วครับไม่มีใครรับสายครับจนผมเลิกโทรแล้วครับแล้วใครในมุมของคุณสิริโชคใครตอนเนี้ยเป็น
คีย์เพอร์เซนหรือว่าวันแมนเลยคนนั้นเป็นคนรับผิดชอบในมุมของคุณสิริโชคคือใครฮะไม่รู้จะติดต่อใครจริงๆเราไม่รู้จริงๆว่าจะติดต่อใครแล้วอย่าลืมว่าพอมันไม่มีเน็ตไม่มีข่าวไม่มีอะไรเราไม่รู้เลยว่าใครอะไรคืออะไรครับเราจะไม่มีข่าวสารเข้ามาเลยโอเคได้ครับคุณสิริโชคก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับได้ครับขอบคุณมากนะครับครับผมคงได้มีการคุยกันขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณสิริโชคโสภานะฮะก็เป็นอดีตสสแหละครับแต่ก็ละมือจากทางการเมืองแล้วก็ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยเองนะครับคราวนี้ตัดภาพมาที่ดร.เอครับมีคนก็บอกเนี่ยเราก็ได้แต่วิจารณ์วิเคราะห์นะฮะสุดท้ายโอเคอย่างที่ผมบอกไปเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับสถานการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรกที่ดร.เอพูดแล้วมันควรเกิดอะไรขึ้นฮะตั้งแต่แรกคุณทินอธิบายพี่น้องประชาชนที่กำลังดูรายการเราชัดเจนนะครับเราวิเคราะห์เพื่อที่นำมาสู่หนทางในการแก้ไขในทั้งวินาทีนี้และก็ในอนาคตแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แต่ครั้งนี้หนักสุดใช่แต่ว่าไม่มันก็เคยเกิดขึ้นมาใน314353โดยเฉพาะ53เนี่ยมีการพูดถึงวิธีการแก้ไขนะครับดังนั้นวันนี้จะแก้ไขได้ทั้งสองเรื่องแรกโครงสร้างนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณสิริโชติก็บอกคนในพื้นที่เป็นผู้ประสบภัยมาแล้วบอกว่าผังเมืองของหาดใหญ่มันมีปัญหาจริงๆรูปถ่ายจากดาวเทียมทีออส2ไม่โกหกใครเห็นว่าสายน้ำถูกตัดขาดจริงๆนะครับเอาละเดี๋ยวต้องไปว่ากันว่าจะทำยังไงนอกจากโครงสร้างแล้วเรื่องระบบเราพูดเรื่องนี้กันตั้งแต่แม่สายน้ำมาแล้ว2 วันก็ไม่มีการอพยพแล้วมาดักสุดก็คือการแจ้งเตือนจากแผ่นดินไหวเพราะแผ่นดินไหวห่างไป1,000 กิโลใช้เวลาเดินทางเนี่ย20 กว่านาทีกว่าจะถึงกรุงเทพไม่มีการแจ้งเตือนวันนั้นก็ทำท่าว่าจะเอาจริงและสุดท้ายวันนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วส่งสัญญาณก็สักแต่ส่งแต่ไม่ได้บอกเลยว่าจะไปไหนทำ1 2 3 4อะไรขึ้นที่สูงไงครับที่เขาบอก ก็หลังคาบ้านแล้วก็ไม่รอดก็ยังเห็นอยู่ก็ต้องไปปีนเสาไฟอยู่แล้วอ่ะนั่น 4-5 เมตรนะตามมาตรฐานวิศวะเนี่ยวันนี้นะครับเอาล่ะนะครับผมพยายามไล่เลียงนะครับโดยที่ไม่อคตินะไม่มีเพราะเดี๋ยวคนเขาจะว่าดีแต่วิจารณ์อคติเอาการเมืองมานี่ก็เป็นหัวหน้าพรรคถูกต้องไหมครับซึ่งเราไม่อดีตคนการเมืองพี่ตู่ก็บอกชัดเจนเราติเพื่อก่อคุณทินก็บอกชัดบอกซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเราตั้งใจที่จะมาช่วยจริงๆผมเองนะครับถึงแม้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแต่ก็พูดในฐานะวิศวกรที่มีความรู้และพูดเรื่องนี้มาเราไล่เลียงแล้วว่ากรมอุตุบอกมาเป็นสัปดาห์แล้วว่าภาคใต้เนี่ยกรมอุตุบอกอันนี้ย้อนกลับไปดูได้ไปหาข้อมูลได้กรมอุตุเลยในฟีดนะครับแล้วจากนั้นฝนตกเนี่ยไล่มาแล้วสัญญาณชัดเจนแรงก็คือนครศรีธรรมราช19 20นะครับผ่านมาทางพัทลุงผ่านมาทางหาดใหญ่เนี่ย20 21ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันควรจะเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคนี่คือสิ่งที่มันตามหลักนะตามหลักคือเป็นยังไงเอาดิอ่ะผมจะได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าตามหลักมันควรจะเป็นอย่างนี้นะ1 2 3 4ต่างประเทศเขาก็มีเหตุการณ์แบบนี้เมฆฝนเนี่ยมันไม่ได้จงใจมาตกนครศรีธรรมราชหรอกมาเป็นแถบเป็นร่องหย่อมความกดอากาศดังนั้นมันมาเป็นแถบแน่ๆมันความรู้พื้นฐานนะครับของทุกคนดังนั้นมันมาเป็นแถบไล่มาการที่มีน้ำท่วมนครศรีธรรมราชนั่นคือจุดสำคัญในการเริ่มต้นในการวางแผนอพยพที่หาดใหญ่แล้วนะครับและมันต้องอพยพอย่างน้อย5 วันอยากจะบอกว่าหาดใหญ่แต่คนอยู่ประมาณ100,000 กว่าคนแต่เปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกานะช่วงที่เจอเฮอริเคนคนเป็นล้านคนเฮอริเคนเนี่ยเป็นแม่ของพายุเลยนะวันนั้นฟีมาซึ่งเป็นสำนักงานนะครับในการดูแลภาวะฉุกเฉินกลางเนี่ยซึ่งปีประธานธิบดีเป็นผู้บังคับบัญชานะซึ่งวันนี้นายกต้องเป็นผู้บังคับบัญชานะครับตัดเลยว่ารัฐดูแลไม่ได้ละของอเมริกานะใช่ครับอเมริกานะและสามารถอพยพคนเป็นล้านคนได้ภายในเวลาไม่กี่วัน100,000 คนไปดูข่าวไปดูใน Google เลย100,000 คนรัฐเตรียมเชลเตอร์คือเตรียมที่พักหมดเลยที่พักพิงหมดเลยเป็น100,000 คนย้ายคนเป็นล้านคนภายในช่วงเวลาไม่กี่วันได้วันนี้มันไม่มีข้ออ้างใดทั้งสิ้น
เพราะเดี๋ยวก่อนนะผมกลับไปที่สหรัฐอเมริกาแสดงว่าเขาเห็นแล้วว่าเฮอริเคนลูกนี้กำลังจะมา ใช่ครับ เขาคาดการณ์ได้นั่นคือวิทยาศาสตร์ถูกไหม ใช่ครับ คือวิทยาศาสตร์ ก็เหมือนกับที่เรา ได้ คาดการณ์ว่ามันตกหนักแน่ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในการอพยพแผนก็ต้องมีความเด็ดเดี่ยวและมั่นใจและสั่งการทันที ถูกต้องครับ ปึ้งแล้วออกทันที ๆใช่ และไม่ต้องกลัวผิด เพราะนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าจริงแน่นอน ดังนั้นการที่จะปล่อยสัญญาณชัดในเรื่องอพยพเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่วันที่ 20 ในความเป็นจริง ซึ่งวันที่19 20 21เนี่ยหาดใหญ่ปื๊ดเลยนะถ้าเกิดเห็นภาพอะดังนั้นมันเสียได้โอกาสนั้นจริง ๆ อันนี้พูดตามหลักวิทยาศาสตร์ อ่ะอย่างที่ผมบอกว่าวิทยาศาสตร์มันสามารถอธิบายได้ แต่คุณตู่จตุพรอันนี้รัฐบาลปฏิเสธความรับผิดชอบได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้คือผมเองก็เห็นปี 54 นะครับคือได้ลำดับเรื่องราว เพราะว่าถูกหยิบยกเข้าไปอภิปรายในที่ประชุมสภา ครับ แล้วผมเองก็เป็นคนที่มีโอกาสที่บินดูรอบเนี่ยนะครับเห็นสถานการณ์ทีนี้ประเด็นที่ดร.เอนะครับอธิบายเรื่องการอพยพที่สหรัฐประเทศไทยของเราไม่น่าเชื่อนะไอ้ภัยพิบัติใหญ่ๆทั้งหมดไม่เคยมีการอพยพล่วงหน้ากันเลยนะครับไม่มีตัวอย่างยกเลยนะครับว่าจะนะครับหมายถึงว่ากลไกรัฐเมื่อรู้แล้วว่าจะเกิดเหตุภัยอะไรเราจะไม่เคยเห็นเลยว่ามาตรการนะครับที่จะรับมือในการเตรียมความพร้อมแห่งชาติอย่างเป็นระบบเนี่ยเราไม่เคยมีเราเป็นประเทศวัวหายเลอะล้อมคอกนะเราจะตื่นเต้นเนี่ยนะครับมีความกระตือรือร้นหลังจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วหลังจากเหตุการณ์ก็กระตือรือร้นบ้างและหลังจากนั้นก็เงียบไปเราเป็นประเทศที่เป็นแบบนี้นะครับจะเป็นวัวหายและล้อมคอกและก็ล้อมไม่จริงด้วยนะครับล้อมตามความตื่นเต้นตามความรู้สึกในขณะนั้นทีนี้เนี่ยนะครับผมว่ากรณีของหาดใหญ่และจังหวัดอื่นๆคราวนี้เนี่ยนะครับแน่นอนมาตรการขณะนี้คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วล่ะนะครับเพราะมันเลยเรียงมาแล้วมันเลยเรื่องการอพยพมันเลยอะไรเนี่ยปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้คืออะไรจัดการอย่างไรที่มีประสิทธิภาพสูงสุดและเมื่อหลังจากเหตุการณ์นะครับวัวหายและล้อมคอกจะมาตรการระยะยาวอย่างไรนะครับปัญหาเนี่ยมันเห็นไปหมดอะว่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นและการออกแบบวางแผนอย่างต่อเนื่องทำอย่างไรให้รู้ว่านี่นะครับว่าธรรมชาติมันแปรสภาพและกำลังจะรุกเอาคืนอย่างรวดเร็วอยู่แล้วเราไม่ค่อยได้ยินนะครับบางจังหวัดที่ไม่เคยมีประวัติเรื่องน้ำท่วมน้ำก็กลับมาท่วมนะครับนี่หาดใหญ่มันก็ทอดเวลากันมายาวนานถึง15 ปีเพราะฉะนั้นผมอยากจะเห็นว่านะครับในกรณีการแก้ไขปัจจุบันและขณะเดียวกันก็ต้องมีทีมที่ต้องคิดอ่านเนี่ยนะครับสำรวจปัญหาทั้งหมดและออกแบบหลังจากนี้ไปคุณตู่เดี๋ยวผมถามคำถามเดียวกับที่จะถามดร.เอแต่ผมถามคุณตู่ก่อนในมุมของประชาชนที่บอกว่าเพราะว่าให้ความเป็นธรรมกับท่านธรรมนัสบอกว่าเราบอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่าให้หนีให้อพยพถูกต้องไหมฮะให้ออกแต่ประชาชนห่วงข้าวของนี่ผมเข้าใจที่ท่านพูดนะครับความรู้สึกของประชาชนก็รู้สึกว่าเราจะออกไปแล้วของล่ะแล้วบ้านเราจะทำยังไงก็เลยแบบห่วงแล้วก็ไม่ออกอันนี้คือเรื่องนี่คือเราพูดถึงเรื่องของความเป็นจริงของมนุษย์ถูกต้องไหมเขาก็ห่วงบ้านของเขาคือเราแล้วอย่างนี้จะเราไม่เคยมีแผนเรื่องการอพยพคนไอ้ที่เตือนมือถือว่าให้อพยพยังไงอ่ะอพยพยังไงก่อนไปตรงไหนนะครับถ้ามันแบบฉุกเฉินแบบสึนามิสัญญาณเตือนขึ้นที่สูงแต่การอพยพเนี่ยมันต้องมีสถานที่ศูนย์พักพิงนะครับรองรับไม่ใช่ว่านะครับขับรถออกมาเนี่ยนะครับขึ้นมาเหนือไปไหนอ่ะนะครับเพราะว่าไอ้รอบหาดใหญ่เนี่ยมันก็เห็นสภาพอยู่แล้วว่าน้ำมันเกิดเหตุอย่างเดียวกันหมดคือสัญญาณเตือนเนี่ยมีอย่างที่ผู้กองธรรมนัสพูดนะใช่แต่ว่าแผนรับเขาว่าประชาชนต้องออกมาแล้วนะที่ได้รับสัญญาณเตือนต้องแถลงใหญ่รองรับด้วยว่าให้มาณจุดนี้หรือว่าเคลื่อนเนี่ยนะครับอพยพโดยกลไกของจังหวัดนะครับกลไกอำเภอเทศบาลส่วนท้องถิ่นนะครับร่วมมือกันทั้งหมดในการวางแผนอพยพไม่ใช่บอกทางมือถือเราไม่เคยผ่านการอพยพกันมาเนี่ยมันกลไกรัฐมันต้องอำนวยความสะดวกลงมาเนี่ยนะครับรณรงค์ประกาศออกมาจากบ้านเคหสถานในทันการเวลานี้มันต้องแถลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแค่เตือนแล้วยังไง
สมมติด้วยความเคารพด้วยความเป็นธรรมสมมติเกิดมีการอย่างที่คุณตู่พูด ว่ามีการบูรณาการแต่สุดท้ายประชาชนไม่ออกเพราะกลัวของหายเนี่ย ผมว่านี่ครับวิธีการจัดการอย่างที่บอกว่าเราไม่เคยมี โอเค นะครับเรื่องการอพยพเนี่ยนะครับการเตรียมความพร้อมแห่งชาติอพยพอย่างเป็นเรื่องเป็นราวประเทศไทยมันไม่เคยมี ทีนี้พอส่งข้อความไปแล้วคนอพยพแล้วคนจะอพยพไปไหนอ่ะเอาถามก่อนว่าแล้วรัฐได้เตรียมว่าไปไหนเห็นไหมรัฐทำหน้าที่แจ้งแต่ว่าแล้วประชาชนจะไปไหนอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมว่านี่ก็เป็นบทเรียนนะว่าเอาสัญญาณการส่งข้อความเตือนน่ะใช่แต่ว่านี่นะครับว่าคุณบอกอย่างนี้มันต้องมีแผนรองรับไงที่ผมบอกมันต้องเตรียมความพร้อมแห่งชาตินะครับครม.ต้องประชุมนะครับในการเตรียมความพร้อมแห่งชาติคนนู้นมีมาตรการนี้แล้วแถลงอย่างเป็นระบบนะครับคนอยู่บริเวณนี้ออกเส้นทางนี้คนนี้ออกเส้นทางนี้มันไม่ใช่ต่างคนต่างคิดพอรับข้อความแล้วต่างคนต่างออกโกลาหลกันตายดิแต่นี่คนก็รู้สึกเหมือนกันคือไม่ออกมาสักคนอ่ะเห็นไหมก็ความรู้สึกแบบนี้ไงมันคือรัฐแค่ส่งข้อความแต่ว่าไอ้แรงกระตุ้นแรงที่จะอธิบายว่าภัยพิบัติรอบนี้มันเกิดอย่างไรแบบที่ดร.อธิบายมันไม่มีกลไกไหนเข้าไปกระตุ้นทำหน้าที่มีการขยับอพยพให้เห็นหรือเปล่าล่ะอันนี้เป็นคำถามดีๆก็ถามดร.เหมือนกันนะอันนี้ผมถามในมุมของประชาชนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่อยากจะทิ้งบ้านของตัวเองให้อพยพต่อให้บอกก็แล้วแต่นะว่ามีอพยพตรงนี้นะไปตรงนี้ถึงแม้จะมีแผนตรงนี้ก็ตามแต่ถ้าความรู้สึกของประชาชนลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยเราก็ไม่อยากไปเราก็ห่วงของอ่ะถ้าสมมติโจรขึ้นมาขโมยของหรืออะไรอย่างเงี้ยมันใครรับผิดชอบเอางี้ดีกว่าดร.มีคำตอบให้กับคำถามนี้ไหมฮะมีคำตอบต่างชาติเขาทำยังไงที่อพยพกันเป็นล้านๆคนอ่ะคืออันดับแรกเนี่ยไม่ควรกลายเป็นว่าประชาชนผิดไปแล้วซึ่งอันนี้ไม่ควรพูดเรื่องนี้นะครับทุกคนเนี่ยห่วงทรัพย์สินก็จริงแต่เขาห่วงชีวิตมากกว่าอยู่แล้วนะครับท่านี้มาตรฐานในต่างประเทศเนี่ยอย่าเรียกต่างประเทศเลยมาตรฐานสากลนะครับซึ่งประเทศไทยก็ใช้อยู่เนี่ยระดับขั้นการให้ข้อมูลเตือนยังไงเตือนแล้วให้ทำอะไรลำดับชั้นการให้ข้อมูลระดับชั้นการให้เฝ้าระวังและระดับชั้นการที่ต้องปฏิบัติทันทีมันมีของมันอยู่ดังนั้นอย่าบอกว่าเตือนแล้วเตือนหลายครั้งแล้วไม่ถูกนะครับการเตือนครั้งที่1นะครับเฝ้าระวังตามมาตรฐานสากลนะการเตือนครั้งที่2นั้นให้เตรียมตัวเตือนครั้งที่3เนี่ยปฏิบัติเป็นอย่างนี้หมดปฏิบัติคือคุณต้องไปแล้วไปที่ไหนนะครับจอดรถยังไงนะครับคุณจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างของจำเป็นคืออะไรบ้างเฝ้าระวังนะครับเตรียมตัวและปฏิบัติเราไม่มาถึงปฏิบัติเลยแล้วมาบอกปฏิบัติตอนที่น้ำมิดหัวแล้วนี่คือมาตรฐานวันนี้ก็เลยมาพูดกันเอาหลักวิทยาศาสตร์เอาหลักมาตรฐานสากลที่ใช้ทั่วโลกในอเมริกาก็ใช้ยุโรปก็ใช้ในเอเชียก็ใช้นะครับและแต่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยอย่างมาเลเซียสิงคโปร์วันนี้ก็พัฒนาไปมากในเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมซึ่งสมัยก่อนเขาเจอหนักยิ่งกว่าเราด้วยเพราะก็เจอแรงปะทะโดยตรงดังนั้นวันนี้ก็อย่างที่บอกก็คือพยายามจะถอดบทเรียนและกำลังจะบอกว่าวินาทีนี้24 ชั่วโมงข้างหน้าเราปล่อยต่อไปไม่ได้มันคือจุดเป็นจุดตายมากที่สุดคุณศิริโชคอยู่ในพื้นที่ก็บอกโทรไปไม่มีใครรับแล้ววันนี้ย้ำท่านนายกต้องมาบัญชาการเองเพราะในทั่วโลกในสถานการณ์ภาวะฉุกเฉินแบบนี้สำคัญที่สุดคือผู้นำประเทศแต่ท่านตั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบ.สส.มาเป็นผู้อำนวยการในพรก.ฉุกเฉินนี้คือนายกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของกำลังใจด้วยนะคุณทินดูในต่างประเทศในภาวะฉุกเฉินประธานาธิบดีนายกเนี่ยบัญชาการมันเป็นสัญลักษณ์ของความอุ่นใจเพราะนี่คือแสดงว่าความสำคัญขั้นสุดแล้วนายกเนี่ยสามารถบัญชาการได้โดยตรงตามอำนาจทางกฎหมายในทุกหน่วยงานที่สามารถบังคับบัญชาได้ตรงนี้สำคัญมากครับในช่วงนี้คือผมเพิ่มเติมนิดก็คือหมายความว่าพอตั้งผู้บัญชาการฐานสูงสุดรับผิดชอบตามพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วเนี่ยนายกยังมีอำนาจ
ตามพรบบริหารราชการแผ่นดิน ในอดีตนี่นะครับตอนปี 54 ก็ชั่งน้ำหนักกันว่า ระหว่างจะใช้พรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัย กับพรกฉุกเฉินจะเอาไหนมาเป็นมาตรการกันใช้ รัฐบาลในขณะนั้นก็เลือกใช้พรบบรรเทาสาธารณภัย แต่ว่าวันนี้สถานการณ์เนี่ยมันเลยเถิดจริงๆมันหนักถ้าเทียบจุดนะครับสูงกว่าปี 54 ครับ นะครับปี 54 คือกระจายน้ำท่วม 58 จังหวัดเนี่ยมันกระจายตามพื้นที่ต่างๆ แต่ว่าความเสียหายเฉพาะจุดเมื่อเทียบจุดต่อจุดนะครับตัวหาดใหญ่ครั้งเนี้ยหนักเมื่อเทียบกับบริเวณไอ้ความเสียหายปี 54 มันกระจายทีนี้เนี่ยนะครับไอ้นู่นคือการผิดพลาดในการบริหารการจัดการน้ำแต่ว่านี่คือภัยพิบัติที่มีโอกาสที่จะรับมือนะครับผมว่าบทเรียนณคราวนี้เนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าคนไทยก็จะต้องนะครับเหมือนญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆที่เขาจะอยู่กับภัยธรรมชาติได้นะครับและกลไกรัฐเองก็ต้องเรียนรู้เหมือนตอนสึนามิมีคนพูดคนแรกคือรัชกาลที่ 9อธิบายเรื่องว่าเหมือนจระเข้ว่าทางคนไทยฟังก็อย่างนั้นนะครับกลไกรัฐฟังไม่เข้าใจจนกระทั่งเจอเองนะครับแต่ว่ากรณีน้ำท่วมเนี่ยมันเกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระนะครับเพราะฉะนั้นคือเราเนี่ยนะครับยืนยันอีกครั้งไม่อยากจะติเรือติทั้งโกรธเวลาเนี่ยให้กำลังใจส่วนให้กำลังใจแต่ว่าอะไรที่มันเป็นช่องว่างนะครับใครที่จะนำความเห็นทรงนะครับเสริมตรงไหนก็ให้ความร่วมมือกันคือไม่มาตั้งท่ากันว่าเถอะนะครับและให้เป็นเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนเหนือกว่าวาระทางการเมืองเราพูดกันด้วยข้อมูล ครับ ถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรผิดถูกมันอยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินทั้งสองท่านพูดนะมีเหตุมีผลอะไรยังไงหรือว่าท่านคิดว่าทั้งสองท่านพูดแล้วไม่มีเหตุไม่มีผลไม่รับฟังอันนี้แล้วแต่คือนี่คือประชาชนแล้วแต่หรือว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ที่คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าท่านคิดเห็นว่ามันควรจะเป็นอย่างไรแก้ไขสถานการณ์อย่างไร หรือสิ่งที่เราพูดมันไม่มีตรรกะในตรงไหนเราก็อยากทราบเหมือนกันเผื่อเราจะตกหล่นตรงไหนเพื่อที่จะเอาคอมเมนต์ของท่านมาบอกเฮ้ยคนที่คอมเมนต์ดีอ่ะใช่ไหมอาจารย์สมมติอาจารย์เนี่ยคนที่คอมเมนต์ดีอ่ะมันเราลืมมองตรงนี้ไปหรือเปล่าก็อยากจะทราบเหมือนกันเพราะว่าเขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาเนี่ยนะครับเส้นผมยังบังภูเขาได้สำนวนไทยเนี่ยคือผมว่าบางเรื่องเนี่ยนะครับบางทีเขาคาดไม่ถึงเพราะว่าข้อเสนอแบบดร.เอดีหลายๆเรื่องเนี่ยผมว่าก็นะครับเข้าไปประยุกต์นะครับความเป็นรัฐเนี่ยมันก็ต้องเปิดกว้างอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนคนละไม้คนละมือถ้าตัดภาพกลับไปสมัยที่ผมมีโอกาสได้ไปศึกษาที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับมันก็จะมีช่วงที่เขาจะเตือนเวลาหิมะตกหนักเยอะๆหนักมากมันมีปีหนึ่งที่ผมอยู่พอดีเลยหนักมากเขาจะมีการสื่อเองนะฮะทั้งท้องถิ่นเขาประกาศเตือนแบบเตือนแล้วเตือนอีกนะเขาจะบอกแล้วเล่นข่าวเป็นสื่อนี่เป็นระยะเพื่อให้เรารู้ว่าเราจะเจอกับอะไรต้องทำตัวยังไงต้องตุนข้าวตุนของอะไรเพราะเขาคาดการแล้วว่าเขารู้แล้วนี่ไปอีก24ชั่วโมง48ชั่วโมงจะเกิดอะไรขึ้นเขาบอกมาเป็นขั้นเป็นตอนมันเป็นวิทยาศาสตร์ผมถึงบอกวิทยาศาสตร์มันอธิบายแล้วก็บอกแล้วว่าเตือนเฝ้าระวังปฏิบัตินี่คือมาตรฐานสากลถ้างั้นอย่าโทษประชาชนเด็ดขาดเพราะเตือนเนี่ยมันไม่ได้เตรียมตัวปฏิบัติเราไม่มาถึงอีก2ขั้นเลยแล้ววันนี้พอบอกเตือนปฏิบัติยังไงมันไปไม่ได้แล้วแต่ที่พูดเนี้ยนะครับผมกับพี่ตู่เนี่ยเราตั้งใจที่จะมาเพื่อที่จะวิเคราะห์แล้วก็เสนอแนะหาทางออกแล้ววันนี้ตั้งใจที่จะช่วยทุกคนจริงๆพรุ่งนี้ผมก็ลงพื้นที่ไปช่วยเลยดร.เอกมีคนคอมเมนต์เข้ามาผมชอบนะบอกในประเทศที่พัฒนาแล้ว develop countries นะฮะมีคำสั่งอพยพภาคบังคับ mandatory evacuation order จากรัฐบาลในสถานการณ์ภัยธรรมชาติฉุกเฉินเนี่ยคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันฮิวใจหมายถึงว่าอะไรก็คือปฏิบัติไงคุณบอกว่ามันแสดงว่าคุณสะท้อนกลับมาเราเคยเจอเรารู้ต่างชาติเป็นยังไงแสดงว่าท่านนี้นะฮะผมขออนุญาตนะคุณดราก้อนโจเนี่ยแสดงว่าท่านเข้าใจว่าต่างประเทศเขาเป็นยังไงแต่ไม่อยากจะเอาสิ่งนั้นมาแต่ของเราเพียงแค่ส่งข้อความกลไกรัฐไม่มีเห็นไหมผมว่าคนไม่ได้กลัวของหายกันหรอกไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องเล็กมากนะกับเมื่อเทียบกับชีวิตคือหมายความสมมุติว่าคนเชื่อนะครับหลังจากได้รับข้อความเชียงใหม่ประธานโทษหาดใหญ่โกลาหลเลยนะครับอัดยัดเยียดหนีตายกันอย่างขาดระบบเลยนะสมมุติว่าคนเชื่อตามข้อความว่าต้องอพยพแล้วกลายเป็นปัญหาหนักกลายเป็นปัญหาหนักเข้าไปอีกผมไม่รู้จะเพราะว่ามันไม่มีระบบการจัดการว่า
ในเขตเนี่ยนะครับในเขตหาดใหญ่ในจะต้องใช้ถนนเส้นนี้อพยพเวลาเท่านี้จุดนี้อย่างนี้นี่ไม่มีอะไรเพียงข้อความนี่ ใช่ ไอ้นี่ถ้าคนไปเชื่อนี่หนักกว่าเดิมอีกเห็นไหมคือหมายความไอ้นี่มันครั้งแรกมันเราไม่เคยใช้ระบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าไปโทษประชาชนไม่ได้เลยนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกประชาชนไม่เชื่อก็เนี่ยก็ทุกข์ขนาดนี้ ถ้าเชื่อแต่โกลาหลหนักกว่าเดิมโดยทั้งถึงขั้นจราจรยังเป็นไปได้เลย ตัดภาพกลับมาผมขอย้อนนิดเดียวจำสึนามิได้ใช่ไหมครับ จำได้ นะครับผมได้มีโอกาสลงไปช่วยที่วัดย่านยาวจำได้เลยนะครับ ไปช่วยไปช่วยเป็น บ้านคุณแม่ผม เป็นทั้งล่ามเป็นทั้งอะไรแล้วก็ช่วยแบกศพณตอนนั้นคือมันโกลาหลมากนะครับ หนัก อันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนช็อกทุกคนแบบ ครับ ช็อกมากนะครับแต่หลังจากนั้นน่ะนี่สังเกตเลยจะมีแบบว่าซ้อมอพยพ อืม เตือนภัยปุ๊บซ้อมโอ้โหดีฮะซ้อม ครับ เป็นระยะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะเกิดขึ้น ครับ แต่การซ้อมบ่อย ครับ มันจะทำให้เราชินมันจะทำให้เรารู้ว่ามันควรจะไปไหนยังไง ครับ แต่หลังๆผมไม่แน่ใจยังมีซ้อมอยู่หรือเปล่านะครับเพ คือ ราะผ่านมาเป็นสิบ ไอ้ที่สัญญาณยังใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องไปเช็คอีกนะ นี่ เพราะว่า ฮะ มันพอผ่านมานานแล้ว พี่ตู่พูดซะเราก็กลัวเลยนะฮะ อันนี้จริงครับ ใช่ไหมฮะ อันนี้จริง แล้ว นะครับ เหมือนบริษัทเราซ้อมหนีไฟ คื ทุ อก ปีอะ เรา หรือทุกๆ6 เดือนเนี้ย เราอยู่ด้วยความประมาท อยู่ด้วยความชะล่าใจจริง ๆ ซึ่งวันนี้เอาละเราขอให้พ้นค่ำคืนนี้พรุ่งนี้ไปได้ก่อน แต่ต้องกลับมา และคำว่าถอดบทเรียนเนี่ยไม่รู้ว่า มาถอด พี่ตู่ กี่เที่ บ ยว อก อะ ว่าวัวหายแล้วล้อมคอกพี่ตู่ล้อมคอกยังโอเค นี่วัวหายล้อมคอกยังไม่ล้อมเลย ถูกไหมถ้าเกิดล้อมคอกแสดงว่าครั้งต่อไปมันก็ต้องไม่หายอีกแล้ว แต่ว่านี่เพียงแค่ตื่นเต้น ใช่ หลังจากที่มีเหตุการณ์ ครับ และหลังจากนั้นพอเวลาเนิ่นนาน เราเป็นประเทศอะไรก็ได้มันไม่เป็นไร ทำไมมันฟังดู ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น มันหมดหวังประเทศอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยก็ผมนี่ไม่ใช่ผมพูดเองอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งเนี่ยท่านเอ่ยชื่อรู้จักทั้งบ้านทั้งเมืองว่าคนไทยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ เราเป็นประเทศอะไรก็ได้ แต่ว่าผมว่าครั้งนี้เนี่ยถ้าเราเป็นประเทศไม่ใช่อะไรก็ได้เนี่ยไอ้อันนั้นแหละนะครับมันเป็นประเทศที่มันจะมีเงื่อนไข มันจะมีแบบมันมียุทธศาสตร์ มันมีวิธีการอะไรสารพัดนะครับผมว่าบทเรียนมันเป็นราคาแพงอยู่แล้ว ก็หวังว่าที่เราพูดกันในวันนี้ ครับ จะเกิดนะครับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต คุณผู้ชมครับ ผมขออนุญาตทั้งสองท่านด้วยนะครับไปต่อครับ อยากจะให้คุณผู้ชมดูภาพนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับผู้สูงอายุ10 กว่าคนรวมถึงเด็กน้อยด้วยนะครับเขานอนรอความช่วยเหลือทีมงานเอาภาพเปิดมาเลยครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพ ให้ภาพเล่าเรื่องครับเนี่ยฮะ หลังคา ลงไปเนี่ยฮะต่อเลยครับ นั่นน้ำเปล่ะฮะน้ำเลย นี่ฮะคุณผู้ชม อีกภาพหนึ่งครับ เป็นไวรัลเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ชุดขาวเลยก็ว่าได้เป็นภาพเหตุการณ์ในห้อง MNCU หรือว่า Neonatal Critical Care Unit นะฮะหรือหอผู้ป่วยวิกฤตทารกแรกเกิดครับ โดยภาพนี้ถูกโพสต์โดยคุณปาซิยะ ที่คาดว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ในหอผู้ป่วยวิกฤตทารกแรกเกิดนะครับ ซึ่งเขาได้โพสต์ภาพเหตุการณ์พร้อมระบุข้อความบอกว่าพ่อแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราดูแลอย่างดีถึงไฟไม่มีน้ำไม่ไหล เราจะดูแลพวกเขาอย่างดี เราดูแลคนไข้เปรียบเสมือนลูกของตัวเองคนหนึ่งนะครับ พวกเด็กๆมีความอดทนมากๆเลยนะคะ ไม่งอแงเลย แล้วก็แฮชแท็ก MNCU แล้วก็แฮชแท็กโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยครับคุณผู้ชมตกลงมีบางท่านคอมเมนต์เข้ามาผมก็สงสัยเหมือนกันเขาบอกประเทศที่ยังไม่พัฒนาก็จะเป็นแบบนี้แหละตกลงเราเป็นประเทศที่พัฒนาหรือยังไม่พัฒนาครับดร.เอในมุมของดร.เออันนี้น่าสนใจนะผมไม่ได้กลัวผมแค่อยากรู้เหมือนกันจริง ก็กลับมาที่กำลังจะพัฒนา แต่ถ้าเกิดไม่ทำอะไรมันก็จะถอยเป็นประเทศที่ไม่พัฒนา เมื่อก่อนก็ใช้คำว่าด้อย ครับ กับกำลัง ครับ กำลังพัฒนากับ ครับ กับด้อย อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับ วิทยาศาสตร์มันสามารถที่จะอธิบายอะไรหลาย ๆ อย่างได้ แล้วเราสามารถคาดการณ์ได้ และอย่างเมืองนอกเมืองนาที่เขาเจอภัยพิบัติอยู่
เป็นประจำเขารู้อยู่แล้วว่าต้องเจออะไรยังไงเป็นประจำเขาก็มีการเตรียมการใช่ไหมครับ ใช่ครับ มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะพอมันจะเขาคาดการได้เขาสามารถที่ดูแลได้ ยกเว้นแผ่นดินไหวที่อาจจะคาดการล่วงหน้าไม่ได้ ซึ่งกรณีนี้ก็ต้องเรียนย้ำว่ามันคาดการณ์ได้ คุณผู้ชมอยากฟังคอมเมนต์คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆหน่อยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าในมุมของคุณผู้ชมคิดว่าสถานการณ์วันเนี้ยทุกวันเนี้ยมันผิดมันบกพร่องหรือมันผิดอะไรตรงไหนภัยพิบัติมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแหละนะฮะอันนั้นภัยพิบัติมันเกิดขึ้นธรรมชาติเราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรไม่สามารถที่จะไปห้ามมันไม่ให้เกิด แต่เราสามารถคาดการได้ แล้วเราสามารถที่จะป้องกันความเสียหายให้มันเหลือน้อยที่สุดไม่ได้บอกให้มันเป็นศูนย์นะฮะแต่ให้มันน้อยลดความสูญเสียให้น้อยที่สุดเพราะถ้าไปดูจริงๆมีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ ครับ ใช่ครับ อยู่เยอะนะฮะ ใช่ครับ จริงๆไม่ควรจะเสียชีวิตเลยสักคนเดียว ไม่ควร แต่มีนะฮะ คงจะเริ่มปรากฏตามลำดับนะ เดี๋ยวจะมีข่าวติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับแต่ในช่วงโอกาสนี้ผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะครับพี่ตู่ครับ ครับ วันนี้นะฮะคุยกันมานานนะครับขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma ครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองครับดูขออนุญาตนะครับดร.เอครับ ขอบคุณครับ ณผู้ชมครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 นะครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอวยอันโอสถนะครับขอบคุณอวยอันโอสถนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานหุงเก่งทำได้หลากหลายนะครับอร่อยได้มากกว่าหุงข้าวหม้อหุงข้าวดิจิทัล 1.8 ลิตรครับหุงข้าวขึ้นหม้อนุ่มฟูเรียงเม็ดสวยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ Seagull Electric และในครั้งนี้ Seagull Electric ก็ขอมอบนี่นะครับเป็นแก้วปั่นแบบพกพานะครับรุ่น Smoothie Mix นะครับจาก Seagull Electric ครับคุณตู่ครับ ครับขอบคุณครับ นะขอบคุณมากครับต่อกันที่กรดไหลย้อนครับถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับขอบคุณมากๆครับวันเกิดครับต่อกันที่ Compact Break นะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุด Compact Primo Gen 2 สูตร Pra Break Grade Premium ครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆครับ Pra Break Grade Premium ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทครับดร.เอครับขออนุญาตครับนี่ฮะ49 บาทนะครับนี่ครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปครับราคาเพียง49 บาทเท่านั้นครับเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับขอบคุณมากๆเลยครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีนวัตกรรมใหม่นะฮะ BrainTech Tri Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีและน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกถ้าท่านสนใจนะครับไปที่ Facebook ของเรา Tero Digital นะครับใน Facebook อย่าพลาดครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับอันนี้คือ BrainTech Tri Screen นะครับขอบคุณมากๆครับและอีกหนึ่งสิ่งครับคุณผู้ชมครับชนแฮนด์ครีมไปที่ Shopee Lazada นะฮะหรือ TikTok ไปที่ Facebook ก็ได้พิมพ์คำว่า CHOL ชนครีมทามือครับนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้ครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับอันนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติสารสกัดดอกพิโอนี่ไฮยาลูรอนิกนะฮะธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับนี่เป็น SKU 1
ของผลิตภัณฑ์ชนอโรมาทิกนะครับเป็น SKU ที่เข้าถึงง่ายเข้าใจง่ายนะครับเข้าไปที่ Shopee Lazada Facebook ได้นะฮะหรือเข้าไปที่ตะกร้าช้อปปิ้งของ YouTube ณตอนนี้นะครับลองเปิดใจดูฮะเป็นแบรนด์ที่ผมทำมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ขายในห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าชั้นนำไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเอ็มควอเทียคิงพาวเวอร์รวมถึงสยามพารากอนด้วยนะครับอันนี้เราขายมาหลายปีส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาซื้อเรานะครับแล้วก็มีการกลับมาซื้อซ้ำเยอะนะครับอันนี้ก็รับรองจากชาวต่างชาติแล้วว่าเขาชื่นชอบผลิตภัณฑ์อันนี้ก็อยากจะให้คนไทยลองใช้ดูนะเป็นตัวเปิดใจครับนะราคาไม่แรงนะราคาคุ้มค่าลองเข้าไปดูนะครับครีมทามือชนอโรมาทิก CHOL ครีมทามือครับขอบคุณมากๆนะครับเราคงต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อไปอย่างที่ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไม่มีเจตนาที่จะมาตำหนิต่อว่าหรือว่าเป็นเรื่องของการเมืองนะเพื่อที่จะมาซ้ำเติมกับสถานการณ์นะครับแต่มันคือประเด็นที่ผมว่าสังคมก็ตั้งคำถามนะคงคุณผู้ชมก็ติดตามโซเชียลมีเดียอยู่แล้วก็ลองไปดูนะว่าจะเป็นพี่เปิ้ลนาคอนพูดเองนะหรือหลายๆคนที่ลงพื้นที่นะที่พูดตอนนี้ทุกคนระดมสภาพกำลังในความถนัดของตัวเองในกำลังของตัวเองในการช่วยเหลือถูกต้องไหมครับเราแค่สะท้อนออกมาว่ามันมีคำพูดหลายๆคำพูดที่ออกมาบอกว่ารัฐบาลช่วยหน่อยรัฐบาลอยู่ไหนช่วยแล้วไม่ไหวแล้วนึกออกไหมครับดร.เองก็มีการโพสต์อย่างชัดเจนนะครับว่าจริงๆสถานการณ์แบบนี้มันป้องกันให้ได้ดีกว่านี้ได้เพราะวิทยาศาสตร์มันสามารถที่จะคำนวณและกำหนดได้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคำนวณได้ เพื่อที่จะวางแผนป้องกันความสูญเสียให้ลดน้อยที่สุดนั่นเท่านั้นเองครับเท่านั้นเองที่เราก็ต้องตั้งใจที่อยากจะหยิบยกขึ้นมาคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรหรือคุณผู้ชมไม่เห็นด้วยอันนี้แล้วแต่เลยมันประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับแต่อย่างน้อยเปิดพื้นที่ให้แล้วเราคงต้องติดตามสถานการณ์และให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องนะในพื้นที่ทุกท่านจริงๆแล้วก็แน่นอนส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่จริงๆก็ส่งกำลังใจให้กับรัฐบาลด้วยนะฮะถึงแม้เราจะมาตำหนิเขาแต่เราก็ต้องส่งกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้เขาอย่างน้อยบอกว่ารัฐบาลครับนี่คือเสียงสะท้อนออกมาแบบนี้นะครับรัฐบาลครับเอาแหละมันอดีตเราไม่สามารถแก้ได้อะแต่วันตรงเนี้ยจากนาทีนี้ไปข้างหน้าเราจะทำยังไงต่อเพราะว่าน้ำคงอยู่กับเราอีกน่าจะจนถึงกลางเดือนธันวาคมก็ต้องดูแลกันไปมาดูบทกันหน่อยครับเราถามคุณผู้ชมทุกท่านฮะคุณคิดว่ารัฐบาลรับมือน้ำท่วมหาดใหญ่ได้ดีเพียงพอหรือยังนี่คือโหวตเสียงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ประมาณ 5,000 กว่าโหวตนะครับดีเพียงพอแล้วอยู่ที่ 3% ครับยังไม่ดีพออยู่ที่ 77% ครับทำได้บางส่วนแต่ต้องปรับปรุงอยู่ที่ 16% ครับไม่แน่ใจอยู่ที่ 4% นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการโหวตกันเข้ามาแล้วคอมเมนต์กันเข้ามาหลากหลายนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเราติดตามสถานการณ์นี้ต่อไปขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับดร.เอครับขอบคุณครับสวัสดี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 ครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่ Inbox ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับ